รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้มซอสไหหนางรมตราเด็กสมบูรณ์เครื่องปรุงรสไอเชฟ PTT Life Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมแปลกใจไหมคะว่าวันนี้เกดมาทำอะไรคุณผู้ชมคะวันนี้มาต้อนรับคุณผู้ชมที่ LOL Dogs Cafe ค่ะอยู่ย่านเกษตรนี่เองนะคะตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประตูที่1ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาสุขสุดๆเลยนะคะกับบรรยากาศของ Dog Cafe หลายๆคนไม่เคยมาหลายๆคนไม่เคยสัมผัสนะคะเก๋เองเนี่ยก็กลัวๆกล้าๆนะคะแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมรายการของเราในวันนี้นะคะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะน้องเนสกับน้องทอมมี่ก็มารอคุณผู้ชมอยู่นะคะติดตามน้องทั้งสองคนกับขับไปเที่ยวไปกับอีซูซูกันก่อนแล้วเรากลับมาเจอกันที่นี่ค่ะสวัสดีครับกลับมาพวกเรา2คนอีกแล้วนะคะในช่วงขับไปเที่ยวไปกับอีซูซูค่ะเรา2คนก็จะพามาอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนนั่นเองเพราะประเทศไทยเราได้รวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ควรทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านเราให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิมใช่ไหมครับใช่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักเพื่อนบ้านของเราให้มากยิ่งขึ้นงั้นตามแนทกับทอมมี่เข้าไปด้านในเลยไปศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนนะคะตั้งอยู่ที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินถนนราชดำเนินกลางชั้นที่3ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนแห่งแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงวัฒนธรรมโดยมีการจัดนิทรรศการในรูปแบบที่มีชีวิตซึ่งผสมผสานเทคโนโลยีมัลติมีเดียที่ทันสมัยให้เข้ากับเรื่องราวความรู้วัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียนเพื่อให้พวกเราได้รู้จักและก็เข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองค่ะที่นี่นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะมาให้คำแนะนำในการเดินชมส่วนต่างๆซึ่งแบ่งออกด้วยกันเป็น6โซนแรกจะเรียกว่าเราอยู่รวมกันเป็นจุดที่มีวิดีทัศน์บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ในดินแดนอุษาคเนย์หรือดินแดนอาเซียนของเรานั่นเองในวิดีทัศน์จะอธิบายประวัติศาสตร์และการก่อสร้างเมืองในดินแดนแถบนี้ให้เราได้เข้าใจพร้อมกับเล่าถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมร่วมกันของชาวอุษาคเนย์ด้วยจบจากการชมวิดีทัศน์แล้วนะคะก็มาทำความรู้จักกับประเทศสมาชิกอาเซียนให้มากขึ้นที่โซนผูกพันหนึ่งเดียวโดยโซนนี้ก็จะบอกเล่าถึงการกำเนิดประชาคมอาเซียนมีการลำดับเหตุการณ์ของประชาคมอาเซียนรวมไปถึงข้อมูลทั่วไปของประเทศสมาชิกแต่ละประเทศอีกด้วยในโซนที่3นะคะเที่ยวไปในอาเซียนโซนนี้ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจหลากหลายอย่างเริ่มมาจากมรดกของเราอันเป็นมรดกที่ถูกหลอมรวมมาจากประวัติศาสตร์ที่มีร่วมกันสะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์และก็ภูมิปัญญาของช่างฝีมือศิลปินกวีนักประพันธ์และก็นักดนตรีซึ่งมีการจัดแสดงเทศกาลและการแสดงพื้นบ้านต่างๆหลากหลายประเทศรวมกันใกล้ๆกันก็เป็นจุดเข้ามาทักทายที่เป็นมัลติมีเดียสามารถที่จะไปสัมผัสที่ธงของแต่ละประเทศแล้วก็จะมีวิดีทัศน์เสียงคำทักทายของคนแต่ละประเทศมาให้ฟังกันนั่นเองและถ้าหากว่าอยากรู้ว่าแต่ละประเทศเขาแต่งกายกันอย่างไรก็ตามก็ต้องมาที่จุดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายซึ่งเราสามารถที่จะสวมชุดประจำชาติของแต่ละประเทศได้เลยล่ะค่ะส่วนในเรื่องของอาหารการกินนะคะก็มีให้ชมเหมือนกันเพราะแต่ละประเทศนั้นก็จะมีอาหารจานอร่อยที่แตกต่างกันไปโซนสุดท้ายก็จะเป็นโซนชวนกันสร้างสรรค์เป็นโซนที่เปิดโอกาสให้ได้สนุกและก็เรียนรู้ไปกับศิลปวัฒนธรรมในอาเซียนที่ทางศูนย์นี้จัดขึ้นนั่นเองค่ะ พี่แนะครับพอทอมมี่ได้ดูศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนแล้วก็ทำให้ทอมมี่เข้าใจเพื่อนบ้านอาเซียนของเรามากขึ้นครับ
ซึ่งนอกจากจะอยู่บริเวณใกล้ชิดกันแล้วนะครับยังมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่หลอมรวมมาร่วมกันด้วยครับ ทำให้เราได้เห็นถึงความต่างแล้วก็ความคล้ายกัน และก็เชื่อว่าชาวประชาคมอาเซียนนั้นก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของเรา2คนก็หมดลงแล้วล่ะค่ะพบกับเรา2คนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ กับช่วงขับไปเที่ยวไปกับ ครับ อี ผม ซูซูวันนี้เรา2คนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ ครั คะ บสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power สนับสนุนโดย หอมเข้มข้นต้มซอสไหหนางรมตราดิกสมบูรณ์ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย ค่ะคุณผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่จะมาทำความรู้จักกับที่นี่ LOL Dogs Cafe ให้มากขึ้นค่ะ แนะนำคุณฟิลและคุณหญิงค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองคนเป็นเจ้าของ LOL Dogs Cafe นะคะบรรยากาศนี่แบบว่าอุ่นหนาฝาข้างมากนะคะ นี่น้องๆนี่กี่ตัวคะเนี่ย วันนี้ ค่ะ เรามีทั้งหมด 23 ตัว 23 ตัวนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย คุณฟิลบอกว่าที่มีอยู่ที่นี่นี่คือเล็กที่สุดในฟาร์มแล้วนะคะพอพูดไปถึงฟาร์มนั่นหมายถึงที่มาที่ไปของธุรกิจนี้ใช่ไหมคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะค่ะ ค่ะก็ที่มาของธุรกิจนี้นะคะ ค่ะ ที่บ้านคุณแม่เป็นฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์ม ใช่แล้วก็ ค่ะ ทางด้านคุณพ่อชอบกาแฟ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟ ค่ะ ทีนี้ทั้งสองอย่างเนี้ยมันไม่รุ่งเราก็เลยเรา มันไม่รุ่ง คือทำแล้วมันไม่รุ่งเราก็เลย ค่ะ มันจะต้องมีวิธีคิดค้นนวัตกรรมใหม่ว่าเราจะทำยังไงให้แบบ ค่ะ ให้มันแปลกอ่ะ เราในฐานะคนรุ่นใหม่ ใช่ ไหมคะ เราก็เลย ค่ะ เอาธุรกิจกาแฟกับฟาร์มมารวมกันเป็นคาเฟ่สุนัขที่ชื่อ LOL Dog Cafe ค่ะคราวนี้มันรุ่งไหมคะ คราวนี้รุ่งไหม ค่ะ ก็รุ่งค่ะ แต่ รุ่ง ว่าถามว่ามันก็จะมีส่วนยาก เพราะว่า ค่ะ ด้วยน้องหมามันมาอยู่รวมกัน 20 กว่าตัวในร้านเนาะเราก็ต้องมีการควบคุมการฝึกมาก่อนค่ะ มันฝึกมาก่อน ใช่ ค่ะ ซึ่งหน้าที่ของการฝึกก็คือดูแลโดยคุณฟิลใช่ไหมคะ ใช่ คุณฟิลเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมพวกเราเข้ามาในนี้นะคะ เก๋เนี่ยเข้ามานี่ก็กลัวก็กล้าแต่ตอนนี้นั่งอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัย ครับ นะคะเล่าให้ฟังด้วย ก็ ค่ะ เอิ่ม ค่ะ สุนัขต่าง ค่ะ สายพันธุ์จะมีลักษณะไม่เหมือนกัน ค่ะ แล้วก็สุนัขพันธุ์เดียวกันต่างตัวก็มีนิสัยไม่เหมือนกันเหมือนกันครับเพ นะคะ ราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ การเลือกสุนัขมาลงร้านของเราเนี่ยเราเลือกทั้งสายพันธุ์ ค่ะ เราเลือกทั้งบุคลิกส่วนตัวของน้องแต่ละพันธุ์ครับ อืม แล้วเราก็นำเข้ามาฝึกทีนี้ฝึกแล้ว ค่ะ เรารับประกันไหมว่า10 ตัวจะต้องนิสัยดีทั้ง10 ตัวนะค่ะ ไม่รับประกัน นิสัยดีหมายถึงว่าเฟรนลี่กับแขกใช่ไหมคะ เฟรนลี่กับคนเนี่ยเรารับประกัน 100% ครับ เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยทั้งของคนและของสุนัขเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองเป็นระดับแรกของการเปิด ให้บริการของที่คาเฟ่ ใช่ครับ อ๋อ แต่คำว่านิสัยดีมัน ค่ะ ไม่ได้จบแค่นั้นมันอยู่ไปจนถึงว่าน้องอยู่ด้วยกันแล้วมันมีเขามีความสุขไหมเขาเล่นกันแล้วเขากัดกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสุนัขบางตัวเวลาเขาอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยเขาก็จะหวงพื้นที่ก็จะเกิดการกัดกันอันนี้คือความยากของการฝึกเพราะฉะนั้นเราก็มองถึงจุดนี้ด้วยเราต้องจะมีการฝึกเป็นพิเศษ ค่ะ ซึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกับที่ดรเฟสที่โดยที่ว่าเพราะว่าเราเป็นฟาร์มด้วยเราก็เลยมี ค่ะ ความสามารถในจุดนี้ คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยเก๋เชื่อว่าหลายท่านเลยอยากจะติดต่อเข้ามา อยากจะแบบมีสุนัขที่น่ารักแบบนี้บ้างเนี่ยนะคะ เราจะมีวิธีการแนะนำยังไง หรือว่าจะติดต่อได้ยังไงค่ะ ติดต่ออันดับแรกก็คือเข้ามาที่ร้านได้นะคะ ค่ะ เข้ามาติดต่อมาพูดคุยกันที่ร้านได้เลย แล้วก็เราก็จะมีเพจร้านนะคะเพจ ค่ะ LOL Dog Cafe ค่ะ อืม หรือไม่ก็โทรมาได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะมีให้คำปรึกษาแนะนำทั้งเรื่องวิธีการเลี้ยงน้องสุนัขวิธีการฝึกน้องสุนัขค่ะ แสดงว่ามีหลากหลายพันธุ์มาก มีกี่พันธุ์ทั้งหมดคะ ไม่เคยนับเลย เยอะมากเลยเหรอ ขอไปที่ฟาร์มได้ไหม ก็ ค่ะ น่าจะประมาณตอนนี้ 8-9 พันแล้วครับ อืม แต่ว่าเรามี ค่ะ พอดีเรามีแพลนที่จะเปิดสาขาสอง เป็นคาเฟ่แบบนี้เหรอ ใช่ครับ คะ แล้วก็มีพันธุ์ใหม่ที่ตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยมีแค่ 6 ตัว โอ้สาขา2จะเปิดที่ไหนคะ ที่สองนี้ อนุสาวรีย์เหรอ อนุสาวรีย์ใช่เลยเหรอคะ ใช่ครับ เก๋คิดว่าคนจะต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจนะตื่นเต้นนะเพราะเราจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีน้องๆเยอะแยะ น้ มาก องๆนิ มาย สัยดีครับ น้องๆนิสัยดี ใช่เพราะว่าฟิวจะฝึกด้วยครับฟิวไม่ได้จำหน่ายอย่างเดียวครับ ค่ะ อย่าง
สุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราจำหน่ายบีเกิลไปคนอาจจะรับทราบอยู่แล้วว่าบีเกิลเนี่ยนิสัยคือเขาจะชอบแพ้เขาจะเห่าเสียงดังเขาจะนิสัยชอบทำลายล้างอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ที่ อันนี้เราจะฝึกให้เขา ใช่ นิ ครั สั บ ย ลู ดี กค้าที่จะมาซื้อของ ค่ะ คนสุดท้ายเนี่ยเขาก็มีการซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ฝากเราฝึกจนเสร็จแล้วเขาก็มาไปเขาได้ผลตอบรับดีคือเขาสั่งเพิ่มอีก5 ตัว ซึ่งบอกเขาเลยว่าทำไม่ได้ เพราะว่าการฝึกสุนัขเนี่ย ค่ะ เราใช้ระยะเวลาเราต้องใช้ระยะเวลาน านไหมคะ นานมาก แต่ละตัวนานมากนี่นานเท่าไหร่คะ 4-5 เดือน มันก็นานนะ ถึง นะ จะ คะ ทำให้น้องไม่เห่าแล้วก็ไม่กัดลูกค้าไม่แพ้ไม่กัดกันเอง ไม่ส่งเสียงในเวลาที่ไม่จำเป็นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเราก็เลยต้องต่อกันเสร็จเข้าไป ค่ะ เราจำหน่ายเฉพาะลูกค้าที่จำเป็นที่ต้องมีสุนัขจริงๆ เช่น อย่างคนสุดท้ายที่จำหน่ายไปเนี่ยคือ ค่ะ เป็นคุณแม่อยู่กับบ้านแล้วลูกๆไม่มีเวลาให้แล้วคุณแม่ แล้วก็ ก็ มี มา เพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ คะ ไม่มีเพื่อนลูกๆก็มาในครอบครัวเลยแล้วมาบอกว่าขอเถอะเนื่องจากแม่ไม่มีเพื่อน โอ้นี่ได้ไอเดียแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคส by เคสนะคะแต่ละคนก็มีความต้องการน้องเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้สนุกสนานแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะสำหรับเก๋เองนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอสุนัขแค่ตัวเด็กเก๋ก็คงเห็นไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าน้องๆถูกฝึกมาให้นิสัยดีค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวสวยๆงามๆกับคุณหมอของขวัญค่ะ สวยอัพกับหมอของขวัญค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแววกับสวยอัพกับหมอของขวัญนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วที่เราได้พูดกันถึงกางเกงนอนยางยืด ไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วมันคือหน้าที่ย้วยยานจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของผู้หญิงมันก็มีไม่กี่เรื่องนะคะ สิวฝ้าอ้วนย่นย้วยยานแต่ทุกปัญหาเป็นปัญหาระดับชาติทั้งหมดดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาค่อยๆมาพูดมาแก้อะไรกันไปทีละเรื่องทีละเปราะทีละเปราะนะจ๊ะคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องร้อยไหมไปแล้วครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเลเซอร์โอลี่ทุกคนที่เจอหน้าหมอต้องบอกเนี่ยเขาชวนให้เราไปทำเทอร์มาสอัลเทอร่าซิกมาลิฟไฮฟูเจนเทนแยกฉะนั้นเนี่ยเราจะมาคุยกันเป็นแบบหัวข้อละกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเวิร์กหรือเปล่าอ่ะเราเริ่มจากตัวพระเอกพูดถึงเลเซอร์ยกหน้าไม่พูดถึงเทอร์มาสก็ไม่ใช่อ่ะก็ไม่ถูกอ่ะนึกออกไหมเทอร์มาสเนี่ยมันก็พัฒนาไปเอาหัวเก่าหัวใหม่ทิปส้มสเต็ปน้อยลงตึ๊ดเทอร์มาสคืออะไรทั้งหมดของเลเซอร์ทุกสิ่งอันในโลกล่ามันต้องการอย่างเดียวเท่านั้นคือมันต้องการส่งพลังงานสมมุติว่านี่คือผิวหนังนะคะมันต้องการจะส่งพลังงานจากข้างบนตรึสลงมาชั้นข้างล่างที่สร้างคอลลาเจนเพื่อทำให้ชั้นข้างบนมันฟืดหดแล้วทำให้หน้ามันยกอ่ะอย่างนี้ฟืดหดแล้วหน้ายกแบบนี้นึกออกไหมคะซึ่งไอ้ที่มันส่งลงมาเนี่ยแหละคือข้อแตกต่างของแต่ละเครื่องเทอร์มาชคือ RF ค่ะคือ RF พลังงานสูงจัดเฟอร์เวอร์มากเป็นพลังงานสูงระดับที่ว่าถ้าเมื่อก่อนนี้อาจจะต้องสลบก่อนทำกันเลยทีเดียวคือเจ็บระดับกระโดดลงจากเตียงอะจ้ะซึ่งเทอร์มาชก็คือการเอา RF มวลสารพลังครอบจักรวาลเยอะมากมาพยายามโฟกัสลงไปในจุดผ่านตืดฉะนั้นเนี่ยความร้อนที่ผ่านเนี่ยทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนและทำให้เกิดการจุดชึบแน่นของคอลลาเจนอาจจะเหมือนสายใยบางๆผิวๆเรียวๆบางๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่องรอยอยู่ในใบหน้าทำให้หน้ามันหลวมเราก็จะชึบทำให้มันหน้ามันกระชับขึ้นคือการทำให้คอลลาเจนเนี่ยมันแน่นบิดตัวกันเป็นเกลียวแล้วก็ปุ๊บแน่นก็ทำให้หน้าวีหน้ายกได้เหมือนกันตัวที่2มาใหม่กว่าเทอร์มาสนี่เป็นรุ่นแบบรุ่นเดอะเลยนะรุ่นพระเจ้าเฮาเลยแล้วพอตัวที่2ที่เข้ามาใหม่กว่าเทอร์มาสเขาเรียกว่าเป็นเหมือนนิวเทอร์มาสเลยก็คือตัวอัลเทราคืออะไรอัลเทราด้วยชื่อเลยใช้คลื่นอัลตราซาวด์อัลเทรานี่ก็เป็นอัลตราซาวด์ไฮโซเอาง่ายๆอัลตราซาวด์ไฮโซซึ่งส่งผ่านพลังของมันจากชั้นผิวหนังเนี่ยลงสู่ชั้นสแมชก็คือชั้นที่แบบจะทำให้คอลลาเจนจีชั้นแบบจะหน้าแน่นหน้าปรึงเปรี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นชั้นนี้อัลเทรากับเทอร์มาสต่างกันตรงที่เทอร์มาสเป็น RF ส่งผ่านความร้อนค่อนข้างเยอะอัลเทราเป็นคลื่นอัลตราซาวด์อัตราการเบิร์นการไหม้จะน้อยกว่าแต่ว่าเจ็บลึกๆ
มันเจ็บรึกๆอยู่เหมือนกันเลยอัลเทอร่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หมอทำแล้วก็กระโดดเปรี้ยลงจากเตียงแล้วก็หน้าบวมไปประมาณ2 อาทิตย์นะคะคืออัลเทอร่ามันก็จะแบบเหมือนตัวไหนก็ตามที่มันเป็นพวกอัลตราซาวด์อ่ะมันมักจะบวมอ่ะเราก็เริ่มต้นมาจากเทอร์มาแล้วเราก็คุยกันมาเรื่องอัลเทอร่าตอนนี้เรามาคุยเรื่องไฮฟูตอนนี้ไฮฟูกำลังดังทุกคนต้องฟูทุกคนต้องมีอีไฮฟูเนี่ยใครไม่เคยทำที่ถือว่าเอาไฮฟูคืออะไรไฮฟูย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound คือไออัลตราซาวด์ที่มันเคยยิงอย่างนี้มาเขาบอกว่ามันไม่สะใจจ้ะมันต้องยิงแบบนี้ยิงแบบโฟกัสปื๊ดเลยเคยตอนเด็กๆไหมที่เอาแบบแว่นขยายไปรวมแสงอาทิตย์แล้วจุดไม่ขีดอะประมาณอย่างนั้นอะโฟกัสอัลตราซาวด์เป็นอะไรคล้ายๆอย่างนั้นตัวไฮฟูก็เลยออกมาทำให้แบบประสิทธิภาพมันดีขึ้นดีกว่าอัลเทอร่านู่นนี่นั่นนู่นจริงๆอัลเทอร่าก็เป็นหนึ่งในโฟกัสอัลตราซาวด์แต่ว่ามันก็มีโฟกัสอัลตราซาวด์อีกหลายๆเทคโนโลยีออกมาเช่น Sigma Lift Sigma Lift ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือเป็นโฟกัสอัลตราซาวด์แบบเป็นไฮฟูไลน์คือแทนที่มันจะเป็นดอทแล้วทำให้เกิดความร้อนสูงแล้วเจ็บมากมันก็เอามาถึงมันออกมาเป็นลายฟืดออกมาเป็นเส้นฟืดมันก็จะทำให้แบบเร็วขึ้นแล้วทำให้ยกได้แบบเป็นเส้นมันก็จะเป็นเขาเรียกไฮฟูไฮโซค่ะเป็นไฮฟูไลน์ขึ้นมาแทนที่จะเป็นดอทขึ้นมามันก็เป็นเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันพยายามที่จะทำให้ข้างในลึกๆอ่ะเกิดการสร้างเนื้อเยื่อและคอลลาเจนใหม่ทำให้หน้ามันยกเท่านั้นเองดังนั้นถ้าถามว่าเลเซอร์ตัวไหนดีคือล้างเนื้อแล้วชอบล้างยาก็ลองไปทุกตัวนั่นแหละจ้ะแล้วก็บวกร้อยใหม่เข้าไปด้วยหน้ามันจะได้ V จด I ไปเลยนะคะโอเคเรื่องของหน้าก็น่าจะคร่าวๆรับรีประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ส่งอีเมลมาถามกันได้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่กับหมอของขวัญครั้งหน้าอย่าพลาดสวัสดีค่ะสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้มซอสไหหนางรมตราดิกสมบูรณ์ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัยค่ะก็มาถึงช่วงที่3นะคะช่วงนี้เนี่ยไม่คุยไม่ได้ไม่ถามไม่ได้คือเรื่องของการที่เราจะได้เล่นกับน้องอย่างใกล้ชิดได้ให้อาหารใช่ไหมคะเราต้องทำยังไงบ้างคะค่ะก็วิธีการให้ขนมน้องหมา ค่ะ อย่างน้องโมชิเนี่ย โมชิชื่อโมชิเขาจะโดนฝึกมาอยู่แหละเขาฝึกมาแล้ววิธีการกำไว้โมชิขอมือเลยค่ะโมชิขอมือแล้วจะจับอย่างนี้เลยเหรอคะเอาไว้ใต้คางนะคะวิธีการให้ไว้ใต้คางนะคะแล้วก็แบมือน้องเขาก็จะกินแค่นี้เกลองทำไหมคะโมชิทานเข้าไปแล้วไม่เจ็บเห็นไหมน้องเขาจะกินขนมอย่างสุภาพเพราะการที่ให้น้องขนมน้องหมาเป็นรูปถ้วยค่ะเป็นการให้ขนมน้องหมาอย่างสุภาพน้องเขาก็จะกินอย่างสุภาพใช่ไหมคะตัวนู้นชื่ออะไรคะฟองดูครับฟองดูนี่เป็น King of Dog นะครับเป็นสุนัขที่เป็นราชาสุนัขอันที่หนึ่งนะครับคำว่าราชาสุนัขเนี่ยหมายถึงว่าเขามีโรคทางพันธุกรรมน้อยครับเขาเป็นพันธุ์แรกของโลกเขาผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานมาแล้วเขากำจัดโรคมันเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าสุนัขพันธุ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ครับเป็นการที่คนเราเนี่ยผสมพันธุ์คิดค้นมาขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องอาจจะมีโรคตามสายพันธุ์เช่นต้อกระจกขาหลังเขาอาจจะอ่อนแรงหรือว่าจะเป็นเรื่องของโรคมะเร็งก็ตามนะครับโรคเบาหวานเนี้ยทีนี้ถ้าเป็นสายพันธุ์เนี้ยน้อยมากครับที่จะเจอครับเป็นสายแข็งอย่างนั้นเลยคิดแล้วโอ้โหนะคะนั่นคือความสุขมากๆเลยคุณผู้ชมจะมีโอกาสสุขสุดๆนะคะนี่คือการแมทช์กันระหว่างคาเฟ่ใช่ไหมคะกับฟาร์มนะคะในที่สุดก็แมทกันลงตัวนะคะและวันนี้ค่ะคุยกันมานะคะจนกระทั่งหมดเวลาซะแล้วนะคะคุณผู้ชมจะมีโอกาสเจอทั้ง2ท่านได้นะคะที่ LOL Dogs Cafe ค่ะและหวังว่าวันนี้นะคะรายการของเราจะทำให้คุณผู้ชมสุขสุดๆค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ร่วมรายการกันขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและกลับมาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะHey, hey, yeah, yeah.